วัสดีจ้ามื้อนี้ดูอีสานบ้านนาสิพามาแกงเปิดหน่อใหม่เด้อค่ะแกงเปิดหน่อใหม่มันก็มีอหย่างละแน่ล่ะหน่อใหม่ที่เฮาต้มแล้วจืดแล้วเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดเฟี้ยงกันเก็บมาจากกันกากมันค่ะแป้งมันนี่ย้ายเฮ็ดมาให้แต่อยู่บ้านหนึ่งสุกแล้วเรียบร้อยแช่แข็งไว้มันละลายเอาแล้วก็ผักมีอย่างแน่แกงเปิดมีผักสะอมมีผักขาแล้วก็บักบวบแล้วก็ผักอีตูเด้อค่ะผักอีตูบวบผักอีตูผักขาแล้วก็ทั้งนี้ก็มีข่าตะไคร้ใบบักกูดกระเทียมบักพริกต้นหอมผักซี่นี่ตีส่วนผสมมันมีแค่นี้วันนี้กับน้ำยานางเข้าไปข้างเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะเข้าไปตีเตากันเด้อค่ะน้ำยานางเดี๋ยวนี่ดำปีนี่เดี๋ยวเด้อค่ะข้างเตาก่อนติดแก๊สก่อนตึงติดแก๊สก่อนอันนี้สิเฮ็ดข้าวเดียวเพราะว่ามันสุกทุกอย่างแล้วผสมได้ผักกระสุกแป๊บเดียวเครื่องปรุงมันก็มีน้ำปลาที่ขาดบ่ได้เลยเด้อค่ะน้ำปลาเกลือผงชูรสดีน้ำปลาแต่น้ำปลาคือบ่ได้ใส่ดอกเพราะว่าใส่น้ำปลาก็เกลือน้อยๆเลยก่อนอื่นเอาอันนี้ลงก่อนกับพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกนี่สิบ่ตำด้วยค่ะก็เพื่อเด็กหน่อยเด็กหน่อยกินเผ็ดก็ได้เลยว่าได้ตำพริกโอเคใส่เกลือนิดหน่อยใส่หลายเดี๋ยวเค็มเดี๋ยวเกรงเอาน้องใหม่ลงใส่ก่อนนะคะเนาะแล้วก็จะได้ปิดฝาให้มันเดือดเลยจังสิเอาผักลงแกงเปิดน้องใหม่ที่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งคือข้าวคั่วบ่มีข้าวเบียวข้าวคั่วแทนข้าวคั่วโอ้ยปิดฝาให้มันกดกันเนาะปิดฝาให้มันกดกันจ้าให้มันกดกันหาข้าวคั่วก่อนเดือดหรือยังกำลังจะเดือดปิดไปก่อนจ้ะรอให้มันเดือดก่อน
ำลังจะเดือดเด้อค่ะเด้อเดือดหอนเลยเอาเห็ดใส่ก่อนเห็ดนี่มันสุกแล้วถ้าเอาผักลงก่อนละหัวปลาแซลมอนตัวอยู่หันหัวปลาแซลมอนไม่ได้ซื้อเอามาจากร้านขายไอ้ชูชีมันขายเหมือนมือละ2 ตัวแล้วก็เอาหัวมาให้ไปเมื่อนั้นก็เลยเอาหัวมาต้มยำแซ่บขนาดทำน้ำยาหนมกินก็แซ่บเมื่อนั้นเอาเนื้อมันมากองบักไงหนึ่งตะลอกินมัดผู้เดียวกับลิ้นลี่กับลูกสาวกินน้องว่าก็ต้องไปเอาอยู่ไส้พุ่มปวดและจ้ะเดี๋ยวรอให้มันปวดอีกจักหน่อยก็ยังเดี๋ยวผักลงเดี๋ยวผักสีดำจ้ะเดือดแล้วฮะเอาเฮ็ดข้องกับอะไรเลย เห็ดมันสุกเลยเด้ลูกมาลูกเห็ดลงก่อนเป็นบ้าโอ้สิเฮ้เห็ดพี่น้องเห็ดลงบอกเลี้ยงมันตามไปพอมาเฮ็ดมันทุกแรงมันบ้างแม่นเอาบวมลูกไปเลยย้ายเราไปเก็บเห็ดกากมันนั่นไหมแป้งมันเนี่ยเรามาให้งัวนมไหมมันเกิดแล้วก็เลยเก็บมาแล้วก็1แล้วก็เอามาให้ฝากรถเขามาให้แซ่บดีด้วยบ่มีข้าวเบียร์แล้วหนูใส่อันนี้แทนแซ่ให้บ่แล้วหนูใส่ขวดแทนเอาไหนที่มันง่ายๆมันติดตามโดยบักบวบบ่เอาหิมนี่คือบ่เดียดค่อยคือห่อนคักแต่ว่าเนี่ยแตกลมเป่ามาโดนเขาคว้าได้ค่ะลงมือเฮ็ดเองแสบบ่แสบก็ต้องแสบบ่แสบไปกินเมิดพวกเราบ่มีน้ำกินโอ้ยทั้งนั้นคือหย่ำออกเนาะบัดโธ่ในทางน้ำซ่าผุ่นบ่เอาแผ่นเดียวมาให้เป็นแผ่นเดียวมันก็เสือเอามาไว้ให้สวยกินเจือดนะน้องมันสมน้องคงใจเป็นแล้วมั้งเลยซื้อเขาบอกให้ฉันกินไข่เพราะว่าปวดขาเลยซื้อเนื้อมากกว่าหนูเฮ็ดกับเขาทุกอย่างให้หนูสิบ่ค่อยกินเลยน้องใหม่ก็ว่าท่านจะกินเลยเขาบอกบวกกับเฮ็ดใส่แล้วร้อยบวกสุกค่อยสิเอาผักขาลงด้วยค่ะผักขาแล้วท่านได้ปรุงอย่างกระจางเลยเจ๊เปล่าใส่ไปอย่างที่เราเฮ็ดกับเขาก็เป็นจังซี่ล่ะบึ้งฉันว่าสิบองประเดกใช่เลยประเด็กส้มว่าเอามาคือแดงมาเหมือนมันจะขวดอยู่ในตู้กับเขานี่จะขวดนะนี่หันจะขวด2 ขวดที่3 ขวดเนี่ยเอามาหรอซื้อมากระซื้อมาเฮ็ดงานบวชลูกชายมันเหลือก็เลยเอามานำแล้วมันเรียนร้านแต่ยุ่นแต่เมื่อจะทำแปลงเขาเพชรตัวจันโอ้ยเขาเพชรโอ้ยกินเผ็ดน้ำปลาแดกด้วยค่ะน้ำปลาแดกแล้วอื่นมาสิบองปลาแดกพริกสดอื่นผู้ใดไปทำงานก็ไปเจอนอนอยู่ห้องนะรสดีแล้วค่ะตามด้วยรสดีโอ้ยรสดี
ที่ นี่ยังละบัดนี้ปลาลูกตกเฮียนเขาขวแท่นเขาเบียร์ด้วยพี่น้องแต่คือเก้าเพตำเองค่ะตำเอง เอาโคกใส่ต โอ้ยเครื่องปั้นค่ะคัก ำโอ้ยที่หนาเอาโคกเด้อ อันเฮ็ดงานบวชลูกชายนั่นล่ะเอาเครื่องปั้นเอา พริกผงก็มีติ ที่พงกับมีพุ่น ดีไซน์ โยนเต็มไม่ได้อยู่หุ่น มาเลยตำเจียว กับพุ่นเดี๋ยวบัดนั้นใครเอาให้มันเหลือก็เลยขนมา อันนี้ก็ขัวเองล่ะแล้วก็ได้หั่นใส่เครื่อง มาต้มซั่ว ขัวเองแต่หั่นเอาเครื่องปั้นเอาโอเคให้มันเดือดกันจังหน่อยก็ดีใจแล้วเดี๋ยวจะยายชูเอายายชูจังหน่อย เรี กั ย น น จ้ะ หอยเนาะ หนึ่งนะ เรียนหัวจะเป็นหัวเนาะ ไปหาใส่ระบบหอยก็ได้ เรียนมืออื่นอะไร หาใส่ ตลาด ดู โดยที่หาที่แกงที่ขาย เดี๋ยวจะไปเบิ้งร้านขายของอาหารลาวอยู่ เล่าอะไรโลละ40 กระจังว่าเอามาออม เปิดอยากมอง เลิกงานแล้ว ถ้ามันมีเลิกงานแล้วจะมาออมเอาเองเลยมาซื้อให้โอเซแซ่บเลิกน้ำปลานิดหน่อยลดนิดหน่อยหมูอ้วนน่ะกินนี่ยังก็กินหมดเลย ต้องกินข้าวกินนมไม่สอนที่คุณได้ก็ได้ที่ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้เฮาสิรอให้ผักสุกจักหน่อยแล้วเฮาสิเอาอันผักอีตูกับผักขาลงเด้อค่ะทางนั้นเฮ็ดหยังไงบาดนั่งนำซาพูดอ่ะกุกไงเด้อค่ะกุกผู้กำกับเฮ็ดกับเขาวนางเฝ้าเลยจิบน้ำซาพร้อมเอ้ยนางเฮ็ดอูดเอาพี่มาปั้นขึ้นไปพี่รุดแล้วนี่โอเควันตรงไหนว่ากำลังอวบอันพอดีโอเคกดแล้วค่ะเดี๋ยวให้กระบวกสูงจังน้อยเขาจะเอาผักขากับพี่ตูลงแล้วก็เซ็ตแล้ว ใส่ เด้อ เลย ค่ะ น้องใส่เลยมันท่านในสุกเทีย ซุปได้ค่ะ สุกแล้วบอกโอเคค่ะโอเคโอ้ได้ลงไป2 โบกมันคือเฮียแตกสะแม่นี่เต็มหม้อพอดีเลยว่ะไม่เข้ากันบ่หลั่น มันก็ตัดกันบ่เราอีดูเราพักละ บ่ตัดดอก ตัดแกงหอยแล้วเนาะ เพราะว่าแกงเปอะเนาะแกงผสมผสานมีหยังอยู่ในตู้เย็นควักขึ้นมาใส่ให้หมดเพิ่นว่าแล้วไปผัดอยู่บ่เลยโอเครอน้องกันหั่นแล้วถ้วยมาตักสิได้ไป กินน้ำเลือดก่อน นี่ นางก็เปิดได้ยังตักมาโลดใส่หอมนี่ใส่เดี๋ยวมัน ถือไปสิล่ะถือไปเลย2 ขวดน่ะ ควรจะเปิดในเงินควรอยู่ ไปจังหวะในขวดนี้ก็บ่ทันหมดไม่ได้นะถือไปพร้อมใช่ไหมนี่เดี๋ยวแก้วเข้าไปยังไงวะโอเค ไปเลยเดี๋ยวมันทุกวันนั้น ปิดแล้วเด้อค่ะนี่แหละหน้าตาแกงเปอะลูกของลูกอีสานบ้านนะออกมาเป็นจังซี่ล่ะค่ะอร่อยแซ่บเวอร์ถ้าโดนลงมือเฮ็ดกับข้าวเองแซ่บคักแค่นี้เด้อจ้าอย่าลืมกดติดตามลูกอีสานบ้านนะเด้อค่ะขอบคุณค่ะทุกคนคลิปสวัสดีจ้า